ครับพี่น้องวันนี้พามาไต่อึ่งครับพี่น้องเด้อโอ้พี่อึ่งครับเห็นไหมครับมาไต่อึ่งครับโอ้ไอ้นี่ขี้เข็บขึ้นหลายเถอะวะโอ้พูดเป็นตะยานเถอะวะที่บูดกับบ่ได้ใส่อ๋อหากินอึ่งกันวะนี่โอ้ตัวนึงโอ้อึ่งกำลังออกครับพี่น้องครับพี่น้องอย่างยากเลยครับบุมีคนไทยให้เด้อพี่น้องเด้อหลายครับวิ่งหลายโอ้ได้ตุ่มนึงเลยพี่น้องเอ้ยได้กบมาตินะแต่ยกมือดีๆนะนี่บ่ทันได้พ่อหานาทีอยู่ครับโอ้ได้ตุ่มแล้วจอยตกดีวะไม่อยู่น้ำมันนี่สิไฟมันก็แดงเถอะวะบ่ได้เปิดแจ้งครับแล้วทางนี่บ่ค่อยไหลบ่คือร่องนั่นดอกร่องสวนมันยังคูค่อยไหลนั่นมีห้อยคนรถคนมาตัวนี้นี่ตัวหมูเบี้ยนหมดเลยครับเท่ๆคุยไว้นักแล้วก็ค่อยเทโมนี่ไหมไม่เห็นหดอึ้งไหมโอ้ปะนะที่เขาโค้งจะอึ้งแมวแต่หาอึ้งโอ้ไม่ได้อึ้งเผาครับโอ้พี่น้องคักนี้พี่น้องโอ้ครับไม่ใจครับโอ้เอาตะนำหนทางนี่ก็พอแล้วสบายครับขี่รถพ่วงไต่อึ้งไปขายไปเลยไปกินครับไปก้อยครับขึ้นก้อนนี่ได้ไปมิตรตัวผูครับมันนี่มาหาอึ้งแม่ฟังเสียงของแล้วเดี๋ยวเขาเพิ่นจะงามเราประกาศลงเขาเราคุณไฟกูเลยพูดมากกว่ากับร้ายครับไม่ได้พ่อว่าไต่ถนนทางนี่กับพ่อเราอะมันกำลังสีลงเสียงอึ้งห้องเลยพี่น้องเลยผักนี้ไม่ปลาเขาลงมาได้แล้วครับใส่แน่บ่เสียงห้องแตกโคก
เสียงคือห้องคือบ่เห็นตัวครับพี่น้องตอนนี้กลับบ้านแล้วครับฝนมันตกบ่ค่อยได้ทายนี่นะครับได้มาเดี๋ยวอีสั่งกิโลให้เบิ่งได้มาครับทั้งอึ่งทั้งกบครับขี้ข้านจับเอาแหมตะสั่ง7 โลเลยครับน้อง7 โลเลยครับส่วนจับหมุนอยู่0ครับเบิ่งเราพี่น้องเอ้ยตะสั่งเลยครับเครื่องถุงปุ๋ยครับตะสั่งนี่7 โลครับเลยครับเลยตะสั่งตีห้างเนี่ยอันนี้ว่าเอาอีกกับหลายครับว่าเอาแล้วพอแล้วครับกลับบ้านแล้วทักขนาดครับนี่อีกยังไม่ได้สั่งเลยครับไม่หนีกับมีครับนี่เดี๋ยวอีกเทให้เบิ้งนะครับบ้านนี้เดี๋ยวป้อมมันจับกบไม่ป้อมนี่ครับฝนมันตกว่าเดี๋ยวทายครับเข้าบ้านแล้วเทอะไรนะครับบ้านนี้ยอดครับบ่ไฟจับเอาเป็นไดเอาไว้นี่กลับบ้านก่อนไงพอได้ต้มนี่แหละครับอีกหน่อยนึงแค่นี้แหละวันนี้เก็บแล้วโอเคครับแล้วกันที่นะต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องหาอย่างสิแหละหาอยู่หากินแบบบ้านเขาครับ